คือแบบสมมุติว่าเรามีธุรกิจหนึ่งนะคะที่ทำเงินได้เกือบ30,000 ล้านบาทต่อปีฟังดูเป็นตัวเลขที่ยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมคะโหใหญ่มากครับระดับหมื่นล้านนี่คือกระแสเงินสดไหลเวียนมหาศาลเลยทีเดียวใช่ค่ะแบรนด์ระดับโลกก็วิ่งเข้าหาตลอดเลยแต่ว่าพอเราไปดูบรรทัดสุดท้ายเหนือกำไรขึ้นมานิดเดียวอัตรากำไรขั้นต้นกลับบางเฉียบจนน่าตกใจเลยค่ะเออมันเป็นกับดักที่หลายธุรกิจเจอเหมือนกันนะครับวันนี้การวิเคราะห์เชิงลึกของเราก็เลยจะพาไปถอดรหัสบริษัทที่กำลังพยายามดิ้นรนออกจากกับดักกำไรบางที่ว่านี้ค่ะเรากำลังพูดถึง SIS หรือบริษัท SIS Distribution ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับผมภารกิจของเราคือการเข้าไปสำรวจกลไกการทำงานของธุรกิจที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเพื่อค้นหามูลค่าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ค่ะแต่เพราะตลาดทุนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อให้การวิเคราะห์เชิงลึกของเราวันนี้มีจุดอ้างอิงที่ชัดเจนข้อมูลการวิเคราะห์โครงสร้างงบการเงินและทัศนวิสัยราคาที่ผู้ฟังกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นการประมวลผลและบันทึกข้อมูลณวันอังคารที่7กรกฎาคมพศ2569ย้ำอีกครั้งนะคะเพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้เปรียบเทียบเชิงลึกกับพฤติกรรมราคาหน้ากระดานในวันที่ผู้ฟังกำลังเปิดฟังคลิปย้อนหลังนี้ได้อย่างถูกต้องค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากครับถ้าเรานำสถิติหน้ากระดานล่าสุดของ SIS ณต้นเดือนกรกฎาคม 2569 มากางดู ระดับราคาปิดจะเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 23.00 บาท ซื้อขายกันบนอัตราส่วน PE ที่ 8.64 เท่า8 เท่ากว่าๆนะคะใช่ครับ แล้วก็มี PBV ที่ 1.66 เท่า สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนเลยคือ นี่ไม่ใช่บริษัทสตาร์ทอัพที่ขายความฝันลมๆแรงๆนะครับเก็ตค่ะแต่ฐานความปลอดภัยหลังบ้านของเขาเนี่ยถูกค้ำประกันด้วยผลประกอบการปีล่าสุดที่ทำกำไรสุทธิรวมแต่ระดับ 697.60 ล้านบาทเลยทีเดียว ตัวเลขนี้มันเป็นเครื่องยืนยันว่าเรากำลังวิเคราะห์กิจการที่มีกระแสเงินสดและกำไรที่จับต้องได้จริง เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งก่อนที่เขาจะกระโดดไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆครับถือเป็นฐานที่แน่นพอสมควรเลยนะคะเนี่ยจากก่อนที่เราจะไปพูดถึงอนาคตลองมาดูโครงสร้างธุรกิจดั้งเดิมที่ทำให้เขาได้รายได้ 30,000 ล้านนี้กันก่อนดีกว่าค่ะภาพจำที่คนทั่วไปมีต่อ SIS คือการเป็นผู้จัดจำหน่ายหรือตัวแทนจำหน่ายสินค้า IT แบรนด์ยักษ์ใหญ่พวกแบรนด์ดังๆอย่าง ASUS Acer HP Samsung อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะรวมถึง Xiaomi ด้วยคือแบบส่วนตัวมองว่าโมเดลธุรกิจแบบนี้มันเหมือนกับการที่เราต้องแบกก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่เดินข้างทะเลทรายอะค่ะโอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับคือวอลลุ่มมันมหาศาลมากตอนเริ่มต้นแต่อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM โดยเฉพาะกลุ่มโทรศัพท์มือถือกลับอยู่แค่ระดับ 2.0 ถึง 2.5% เท่านั้นเองน้ำแข็งมันละลายหายไปเกือบหมดระหว่างทางเลยค่ะทำไมกลไกของธุรกิจค้าส่งฮาร์ดแวร์ถึงได้มีข้อจำกัดเรื่องมาร์จิ้นที่โหดร้ายขนาดนี้คะเอาจริงๆสาเหตุที่มาจิ้นมันบางและละลายเร็วขนาดนั้นมันต้องอธิบายด้วยกลไกของสิ่งที่เรียกว่าวัฏจักรและอายุไขของฮาร์ดแวร์ครับมันทำงานยังไงคะธุรกิจนี้ผู้จัดจำหน่ายคือคนกลางที่รับความเสี่ยงไว้เกือบทั้งหมดเลยครับสมมุติว่ามีการสั่งนำเข้าสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงมาล็อตใหญ่บริษัทต้องจ่ายเงินซื้อของมาเก็บไว้ในโกดังก่อนทีนี้ความน่ากลัวของเทคโนโลยีคือมันเสื่อมมูลค่าเร็วมากครับพอมีรุ่นใหม่ออกมาปุ๊บรุ่นเก่าก็ราคาตกทันทีถูกต้องเลยครับทันทีที่มีข่าวหลุดว่าแบรนด์ต้นสังกัดกำลังจะเปิดตัวรุ่นใหม่ในอีก2 เดือนข้างหน้าสมาร์ทโฟนที่นอนอยู่ในโกดังจะสูญเสียมูลค่าทันทีครับเข้าใจแล้วค่ะคือแบรนด์ผู้ผลิตเขารับรู้รายได้ไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ขายส่งมาให้ดิสทริบิวเตอร์แต่คนที่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะระบายของทันไหมก่อนที่รุ่นใหม่จะออกก็คือฝั่ง SIS ใช่ไหมคะเป๊ะเลยครับนี่แหละคือความเสี่ยงเรื่องการจัดการสินค้าคงเหลือหรือ inventory risk ยิ่งไปกว่านั้นนะครับธุรกิจฮาร์ดแวร์เนี่ยผูกติดกับสภาวะเศรษฐกิจมหาภาคอย่างรุนแรงเลยยังไงคะเวลาเศรษฐกิจดีคนก็พร้อมอัปเกรดแล็ปท็อปซื้อของใหม่แต่พอเงินเฟ้อพุ่งหรือเศรษฐกิจสะดุดการซื้อของพวกนี้จะถูกตัดทิ้งจากบัญชีรายจ่ายเป็นอันดับแรกๆเลยครับจริงด้วยค่ะเป็นของฟุ่มเฟือยไปเลยใช่ฮะเมื่อการซื้อขายชะงักของค้างสต็อกบริษัทก็ต้องยอมหั่นราคาจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเพื่อดึงกระแสเงินสดกลับมาซึ่งนั่นก็ยิ่งไปบีบอัตรากำไรที่บางแค่ 2% อยู่แล้วให้มันบางลงไปอีกนี่คือข้อจำกัดทางโครงสร้างที่กดดันมูลค่าของธุรกิจค้าส่งแบบดั้งเดิมมาตลอดครับ
ฟังดูแล้วเป็นเกมที่เหนื่อยแล้วก็ต้องอาศัยความแม่นยำในการบริหารสต็อกขั้นสูงมากเลยนะคะเนี่ยพลาดนิดเดียวคือกำไรหายวับไปกับตาเลย เหนื่อยจริงๆครับโมเดลนี้ ซึ่งก็แปลว่าการรักษาสถานะแบบนี้ไปเรื่อยๆ คงไม่ใช่คำตอบของการเติบโตในทศวรรษหน้าแน่ๆ และนี่แหละค่ะ คือจุดที่ยุทธศาสตร์ของ SIS เริ่มน่าติดตาม เพราะว่าพวกเขากำลังพยายามเปลี่ยนผ่านตัวเอง ขยับน้ำหนักพอร์ตเข้าสู่บริการ SIS Cloud Services เป็นการมุ่งไปที่บริการคลาวด์แล้ว ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ประจำหรือ recurring revenue เพื่อมาสยบความผันผวนของวัฏจักรฮาร์ดแวร์นั่นเอง เราเห็นตัวเลขเปรียบเทียบที่น่าตกใจมากนะคะ จากฮาร์ดแวร์ที่มาจิ้น 2% แต่ SIS Cloud Services มีอัตรากำไรขั้นต้นพุ่งสูงถึงราวๆ 45% เลย กลไกอะไรที่ทำให้มาจิ้นมันกระโดดขึ้นมาได้ขนาดนี้ค่ะ ถ้าให้อธิบายกลไกนี้ให้เห็นภาพชัดๆ การเปลี่ยนจากฮาร์ดแวร์มาเป็นคลาวด์เนี่ย มันเหมือนการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจจากการเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ มาเป็นเจ้าของตึกปล่อยเช่าครับ อ๋อ จากขายขาดไปเป็นเสือนอนกิน ใช่ครับ ตอนขายฮาร์ดแวร์คุณได้ค่าคอมมิชชั่นหรือส่วนต่างแค่ครั้งเดียวจบ แต่พอมาทำ Cloud Infrastructure คุณลงทุนสร้างระบบครั้งแรก จากนั้นลูกค้ากว่า 1,200 รายในปัจจุบัน จะจ่ายค่าเช่าพื้นที่เซิร์ฟเวอร์ให้คุณทุกๆเดือนเลยครับ ฮะ เก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เขายังใช้อยู่ ถูกต้องครับ ตราบใดที่ระบบ IT ขององค์กรเขายังต้องทำงาน กระแสเงินสดส่วนนี้จะไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ต้นทุนส่วนเพิ่มในการให้บริการลูกค้ารายต่อไปมันต่ำมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไม Margin ถึงทะยานไปถึง 45% แล้วก็สามารถทำรายได้ไปกว่า 48.3 ล้านบาทในไตรมาสแรกของปี 2569 ครับ ขออนุญาตสวมบททนายจำเลยนิดนึงนะคะ คือโมเดลตึกปล่อยเช่ามันฟังดูดีมากก็จริง แต่ในโลกความเป็นจริง เรามีผู้ให้บริการระดับโลกอย่าง Amazon AWS หรือ Google Cloud อยู่แล้ว หรืออย่าง Microsoft Azure ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ พวกยักษ์ใหญ่ระดับโลกทั้งนั้นเลยทำไมองค์กรธุรกิจหรือ SME ในไทย ถึงต้องยอมจ่ายเงินรายเดือน เพื่อมาเช่าพื้นที่คลาวด์จากผู้จัดจำหน่ายระดับประเทศอย่าง SIS ด้วยล่ะคะ จุดได้เปรียบที่แท้จริงของเขาคืออะไร เป็นการตั้งคำถามที่เฉียบคมมากครับ และนี่คือหัวใจของกลยุทธ์เลย สิ่งที่ SIS Cloud เสนอเนี่ย เขาไม่ได้ไปสู้เรื่องความยิ่งใหญ่ระดับโลกครับ แต่เขาสู้ด้วยความเข้าใจข้อจำกัดของธุรกิจท้องถิ่น หมายความว่ายังไงคะ ข้อจำกัดของธุรกิจท้องถิ่น ประการแรกเลยคือเรื่องความคุ้มค่าและคาดการณ์ได้ครับ บริการคลาวด์ต่างประเทศมักจะเก็บค่าบริการตามปริมาณการใช้งานจริง หรือ pay per use และอิงกับสกุลเงินดอลลาร์ อ๋อ พอค่าเงินเหวี่ยง ค่าใช้จ่ายก็เหวี่ยงตาม เป๊ะเลยครับสำหรับ SME ไทย การที่บินค่าเซิร์ฟเวอร์เดือนนี้อาจจะพุ่งปรี๊ดเพราะคนเข้าเว็บเยอะ หรือเพราะค่าเงินบาทอ่อน มันคือความเสี่ยงที่เขาควบคุมไม่ได้ครับ แต่ SIS เสนอแพ็กเกจแบบเหมาจ่ายรายเดือน ในสกุลเงินบาททำให้ธุรกิจคุมงบประมาณได้เป๊ะๆเลย เข้าใจเลยค่ะ เป็นเรื่องของความนิ่งของต้นทุนที่ SME ต้องการ แล้วในแง่ของคุณภาพระบบล่ะคะ องค์กรจะมั่นใจได้ยังไงว่าข้อมูลเขาจะไม่หายถ้าระบบของ SIS มีปัญหา ตรงนี้ SIS กล้าโจทย์ด้วยการให้บริการศูนย์ข้อมูลระดับ Tier 3 ถึง 2 แห่งครับ คือที่ Interlink IDC และ Genesis Data Center Tier 3 นี่คือมาตรฐานระดับไหนคะ อธิบายคำว่า Tier 3 ให้เข้าใจง่ายๆ คือ มันเป็นมาตรฐานโครงสร้างพื้นฐานที่มีระบบสำรองหรือ redundancy แทบทุกจุดเลยครับ หมายความว่าถ้าเกิดมีเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนพัง หรือแม้แต่ต้องดึงปลั๊กไฟออกเพื่อซ่อมบำรุงตามวงรอบ ระบบสำรองจะทำงานแทนทันทีครับ ว้าว ก็คือเว็บไซต์หรือแอปของลูกค้าก็จะไม่ล่มเลยใช่ไหมคะ ใช่ฮะ ไม่ล่มเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับ นอกจากนี้การที่ Data Center ตั้งอยู่ในประเทศไทย ยังตอบโจทย์กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ที่หน่วยงานรัฐและเอกชนหลายแห่งถูกบังคับให้ต้องเก็บข้อมูลสำคัญไว้ภายในประเทศเท่านั้นด้วยครับ อ๋อ ใช้เข้าได้เปรียบเรื่องกฎหมายและโลเคชันในประเทศเป็นอาวุธเจาะตลาด SME และหน่วยงานรัฐนี่เอง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ พอเราขยับไปดูข้อมูลอีกด้านเกี่ยวกับการเจาะตลาดลูกค้าระดับองค์กรขนาดใหญ่ หรือ Enterprise เราพบว่า SIS ไม่ได้ขายแค่คลาวด์ของตัวเอง แต่พวกเขายังรับหน้าที่เป็น Distributor ให้กับ AWS ด้วย เป็นตัวแทนของ Amazon Web Services ด้วย ใช่ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลที่เรามี การขาย AWS ให้มาจิ้นแค่ประมาณ 5-6% เท่านั้นเอง ตรงนี้มันน่าสงสัยมากค่ะทำไมบริษัทถึงยอมให้ทีมเซลส์ไปเหนื่อยขาย Product ที่ได้มาจิ้นแค่ 5%
ในเมื่อตัวเองก็มี SaaS Cloud ที่ทำ margin ได้ตั้ง 45%นี่มันไม่ใช่การไปแย่งลูกค้าหรือกลืนกินตลาดตัวเองหรอคะ ดูเผินๆเหมือนจะทับซ้อนกันแล้วก็แย่งตลาดกันเองใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปในกลไกการตัดสินใจของลูกค้าระดับ Enterprise จริงๆเราจะพบว่านี่คือกลยุทธ์การกินรวบที่ฉลาดมากครับ กินรวบยังไงคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าองค์กรขนาดใหญ่ระดับประเทศอย่างเช่นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตหรือแอปพลิเคชันฟู้ดเดลิเวอรี่ที่มีทราฟฟิกมหาศาลองค์กรระดับนี้เขามีนโยบายความปลอดภัยที่บังคับให้ต้องใช้คลาวด์ระดับ global tier 1 อย่าง AWS เท่านั้นครับ อ๋อ คือต่อให้ SIS จะเอา SaaS Cloud ที่ราคาถูกกว่าไปเสนอเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ตลาดขององค์กรยักษ์ใหญ่เป็นตลาดที่ Sys Cloud เจาะไม่เข้าอยู่แล้วตั้งแต่แรก ดังนั้นแทนที่จะปล่อยให้เม็ดเงินมหาศาลนี้หลุดลอยไปฟรีๆ Sys จึงเข้าไปเป็นตัวแทนจำหน่ายให้ AWS ซะเลยครับ เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ คือถ้าขายของตัวเองไม่ได้ก็รับของเขามาขายเอากำไรส่วนต่างดีกว่า ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับ องค์กรใหญ่ๆ จ่ายค่า AWS เดือนละหลาย10 ล้านบาท Sys ได้ส่วนแบ่ง 5% จากวอลลุ่มนั้น โดยที่ไม่ต้องลงทุนสร้างเซิร์ฟเวอร์เอง ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องสต็อกแม้แต่น้อยเลยครับ ถือว่าเป็นการจับเสียมือเปล่าที่ได้วอลลุ่มมหาศาลเลยนะคะเนี่ย ใช่ฮะ นอกจากนี้ AWS ยังมีค่าธรรมเนียมจากการย้ายระบบ และมีงบการตลาดสนับสนุนให้อีกต่างหาก สรุปก็คือลูกค้า SME หรือหน่วยงานรัฐ ก็ส่ง Sys Cloud Margin 45% เข้าไปทำตลาด ส่วนองค์กรยักษ์ใหญ่ที่ต้องการความสเกลระดับโลก ก็ส่ง AWS เข้าไปประกบ เป็นการปิดประตูแพ้ในทุกเซกเมนต์เลยครับ โห เห็นภาพการวางหมากที่ครอบคลุมเลยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงกระแสหลักของโลกตอนนี้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ AI ค่ะ จากข้อมูลล่าสุด SIS มีการประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ Arcfra ด้วย บริษัทซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐานระดับองค์กรนั่นเอง ใช่ค่ะ เพื่อยกระดับระบบให้รองรับการประมวลผลยุค AI อย่างเต็มรูปแบบเลย อยากให้ช่วยอธิบายกลไกหน่อยค่ะว่าทำไมอยู่ๆถึงต้องมีตัวละครอย่าง Arcfra เข้ามา งานของ AI มันต่างจากการเก็บข้อมูลบนคลาวด์ปกติยังไงคะ การมาของ AI เนี่ยมันเปลี่ยนกลไกการทำงานของระบบประมวลผลไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับคลาวด์แบบเดิมส่วนใหญ่หน้าที่ของมันคือการจัดเก็บข้อมูล หรือรันเว็บแอปพลิเคชันทั่วไป ซึ่งใช้พลังประมวลผลแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น แล้ว AI มันหนักกว่าเยอะเลยเหรอคะ หนักกว่ามหาศาลเลยครับ AI workload หรือการรันโมเดลปัญญาประดิษฐ์มันไม่ได้แค่เก็บข้อมูล แต่มันต้องคิดและคำนวณข้อมูลปริมาณมหาศาลพร้อมๆกันตลอดเวลา ซึ่งต้องใช้ฮาร์ดแวร์อย่าง GPU ขั้นสูงครับ อ๋อ แล้ว Arcfra เข้ามาช่วยตรงจุดไหนคะ ซอฟต์แวร์ของ Arcfra จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้บัญชาการที่คอยจัดสรรทรัพยากรบนคลาวด์ให้ทำงานร่วมกับ GPU ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับทำให้องค์กรธุรกิจสามารถเทรนโมเดล AI ของตัวเองบนระบบของ CS Cloud ได้โดยไม่ต้องไปลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์ AI ราคาแพงๆมาตั้งเองครับ ซึ่งการอัปเกรดความสามารถระดับนี้มันก็เป็นการเปิดประตูไปสู่ตลาดใหม่ๆเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นในแผนการขยายฐานเข้าสู่กลุ่มผู้ท้าชิงธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank รวมถึงธุรกิจ Cyber Security ที่ไปจับมือกับ Hikvision ด้วย ใช่ครับ ตลาดการเงินนี่ต้องการความปลอดภัยและเสถียรภาพระดับสูงสุดเลย การเป็นธนาคารไร้สาขานี่มันบังคับให้โครงสร้างพื้นฐานต้องแข็งแกร่งขนาดไหนคะ ลองคิดดูนะครับ Virtual Bank คือสถาบันการเงินที่ไม่มีตู้เซฟเก็บเงินสด ไม่มีสาขาให้คนเดินเข้าไป ทุกอย่างคือตัวเลขบนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแบบ 100% เลยครับ ดังนั้นความเสถียรและความปลอดภัยจึงไม่ใช่แค่ออปชั่นเสริม แต่มันคือชีวิตของธุรกิจเลยครับ แบบนี้แปลว่าการมีระบบความปลอดภัยที่แน่นหนาคือจุดขายหลักเลยใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมการจับมือกับ Hikvision และแบรนด์ความปลอดภัยระดับโลกถึงสำคัญมาก เพราะในโลกของการทำคลาวด์ให้องค์กรการเงิน ความปลอดภัยนั่นแหละคือตัวสินค้าครับ ถ้าคุณขายโน้ตบุ๊กพัง ลูกค้าก็แค่ส่งเคลม แต่ถ้าคุณบริการคลาวด์และข้อมูลลูกค้ารั่วไหล ธุรกิจลูกค้าอาจพังพินาศได้เลยนะครับ โห พอพูดแบบนี้แล้วขนลุกเลยค่ะ การมีพันธมิตรด้าน Cyber Security ที่แข็งแกร่งจึงเป็นใบเบิกทางสำคัญในการเข้าประมูลงานโปรเจกต์ขนาดใหญ่พวกนี้สินะคะ ใช่แล้วครับ ชัดเจนมากค่ะเพราะเราเห็นภาพการประมวลผล AI ที่หนักหน่วง และ Data Center ของธนาคารที่ต้องเปิดทำงานตลอด 24 ชั่วโมง มันทำให้เราเห็นข้อจำกัดทางกายภาพอย่างหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นั่นก็คือพลังงานไฟฟ้าค่ะ เซิร์ฟเวอร์เหล่านี้สู้พลังงานมหาศาลมาก ใช่ครับ ค่าไฟนี่คือต้นทุนหลักเลย ซึ่งมันเชื่อมโยงไปสู่สถิติอีกชุดที่เราพบในโครงสร้างธุรกิจของ SIS อย่างน่าประหลาดใจค่ะ
นั่นคือเขามีหน่วยธุรกิจ Energy Management ที่เดินหน้าขายแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์กักเก็บพลังงานด้วยตอนแรกก็มองว่ามันดูผิดฝาผิดตัวมากเลยนะคะตัวแทนจำหน่าย IT มาขายโซลาร์เซลล์เนี่ยแต่พอเชื่อมโยงเรื่องคลาวด์กับพลังงานเข้าด้วยกันกลไกตรงนี้มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดใช่ไหมคะเป็นการเชื่อมโยงที่ตรงจุดที่สุดเลยครับ ถ้าเรามองเผินๆ การขายโซลาร์เซลล์อาจจะดูหลุดกรอบจากความเป็น IT นะฮะ แต่ในยุคที่ Data Center และ Server AI เติบโตแบบก้าวกระโดด ต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งขององค์กรก็คือค่าไฟนี่แหละครับ อืมแล้วยังมีเรื่องเทรนด์พลังงานสะอาดด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ องค์กรระดับ global ตอนนี้เขามีข้อบังคับเรื่อง carbon footprint ที่เข้มงวดมาก การที่ SIS มีโซลูชันพลังงานสะอาดเตรียมพร้อมไว้ มันไม่ใช่แค่การแตกลายขายของธรรมดา แต่มันคือการเติมเต็มระบบนิเวศหรือ ecosystem ให้สมบูรณ์แบบครับ ก็คือขายพ่วงไปเลยจบในที่เดียว เอาหรือ AI ให้ แต่เขายังสามารถเสนอระบบโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยลดต้นทุนค่าไฟในการรันระบบเหล่านั้นได้ด้วย มันคือการล็อกดาวน์ลูกค้าแบบครบวงจรเลยครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากคนแบกน้ำแข็งมาเป็นเจ้าของตึก แล้วยังแถมบริการติดโซลาร์เซลล์ให้ตึกนั้นอีกครบสูตรเลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะในฐานะนักวิเคราะห์ เราจะมองแค่ภาพฝันอันสวยงามไม่ได้หรอกค่ะท่ามกลางศักยภาพการเติบโตเหล่านี้มีจุดบอดหรือความเสี่ยงเชิงโครงสร้างอะไรบ้าง ที่นักลงทุนต้องระวังอย่างยิ่งยวดคะ หลักการที่สำคัญที่สุดของการลงทุนคือ ต้องมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety เสมอครับ แม้ว่าสตอรี่การเปลี่ยนผ่านจากค้าส่งสู่บริการคลาวด์และ AI ของ SIS จะดูแข็งแกร่งและมีศักยภาพในการทำกำไรสูงมากแค่ไหนก็ตาม ก็คืออย่าเพิ่งรีบกระโจนเข้าไปเต็มตัวใช่ไหมคะ ใช่ฮะ เราต้องไม่ปล่อยให้ความตื่นเต้นพาหน้าตักของเรา หลงทางไปไล่ซื้อหุ้นในช่วงที่ราคาถูกเก็งกำไรจนพรีเมียมตึงตัวขอบบนครับ เราต้องรอคอยโซนราคาต่ำที่มีส่วนลดทางบัญชีขอบล่าง ราคาปลอดภัย เพื่อปกป้องเงินต้นเกษียณของเราครับ เข้าใจเลยค่ะ แล้วในมุมของการดำเนินธุรกิจจริงๆล่ะคะ ตัวแปรความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้สะดุดมันมีอะไรบ้างคะ เอาจริงๆ มี 2 ประเด็นหลักที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยครับ ประเด็นแรกคือ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน เพราะเขายังต้องนำเข้าสินค้าอยู่ ถูกต้องครับ แม้ว่าบริการคลาวด์จะเติบโต แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าโครงสร้างรายได้กว่า 70% ของบริษัท ยังมาจากการขายฮาร์ดแวร์อยู่ ซึ่งต้องนำเข้าจากต่างประเทศ การนำเข้าหมายถึงการจ่ายเงินเป็นดอลลาร์ ถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าอย่างรุนแรง ต้นทุนของบริษัทจะพุ่งสูงขึ้นทันทีครับ โห อันนี้กระทบเต็มๆเลยนะคะ เพราะปรับราคาหน้ากระดานไม่ทันแน่ ใช่ฮะ มันจะไปบีบมาจิ้น 2% ที่บางอยู่แล้ว ให้วิกฤตได้เลยครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ซึ่งผมมองว่าเป็นความท้าทายระดับโครงสร้างเลยก็คือ ภาวะขาดแคลนบุคลากรด้านไอทีครับ พวกวิศวกรระบบและโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมคะ ครับ การจะขยายธุรกิจ Cloud AI หรือ Cyber Security ให้โตได้ตามเป้าเนี่ย บริษัทต้องมีวิศวกรระบบและผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจำนวนมาก ซึ่งตลาดแรงงานกลุ่มนี้แข่งขันกันเดือดมากๆ หากเกิดภาวะสมองไหล หรือสร้างทีมไม่ทัน มันจะกลายเป็นคอขวดที่หยุดการเติบโตของธุรกิจบริการทันทีครับ เป็นการกางความเสี่ยงที่ทำให้เราต้องมองรอบด้านจริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะนำเครื่องลงจอดสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ ทีมงานกราบขอบพระคุณทุกยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะ ครับผม ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะครับ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว แล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน อัตราส่วนทางการเงิน หรือพิกัดกรอบแนวรับแนวต้านเทคนิคของหุ้น หรือกองทุนตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อย่อขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยจัดทำสถิติแฟกต์จริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ รออ่านมุมมองของทุกท่านอยู่เสมอฮะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นการกระตุกความคิดของพวกเราทุกคนนะคะ หลังจากผ่าปมการเปลี่ยนผ่านจากค้าส่ง IT ดั้งเดิมปะทะขีดความสามารถการโตของธุรกิจ Cloud and AI ของ SIS ณต้นเดือนกรกฎาคม 29 ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าราคาแถว PD 8 เท่ากว่านี้ คือโซนปลอดภัยในการสะสมเสบียง หรือควรรอรอบปรับฐานลึกเพื่อความชัวร์ก่อน คอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยนะคะ
YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน